สิ่งสิ่งที่ทุกคนในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยได้ระลึกถึงเสมอคือว่าความเป็นครูเนี่ยมันก็หมายถึงเรือจ้างซึ่งพฤติกรรมของเรือจ้างก็คือรับคนจากฝั่งหนึ่งข้ามไปสู่ฝากฝั่งหนึ่งเมื่อข้ามจากไปฝากฝั่งหนึ่งแล้วก็หายไปเลยอันนี้คือเขาเปรียบเทียบความเป็นครูเหมือนเรือจ้างเหมือนเพลงต่างๆที่สะท้อนว่าครูเหมือนเรือจ้างแต่อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับไม่ใช่เรือจ้างครับอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่เป็นสถาบันของอาจารย์ที่มีคุณภาพสูงมากกว่าที่เราใช้คำว่าเรือจ้างแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเอาความรู้วิธีการเรียนรู้ความสำเร็จของอาจารย์ไปสู่นิสิตหรือผู้เรียนทุกๆระดับได้ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทเส้นทางสุดท้ายของการพัฒนาการศึกษาเรียกว่าอุดมศึกษาคือการศึกษาที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นความเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจึงไม่ใช่เรือจ้างครับเป็นเรือรบคือจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นให้พัฒนาคนไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับหลักในการทำงานส่วนใหญ่คนใหญ่ก็จะพูดว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแต่สำหรับผมนะครับหลักในการทำงานของผมทุกวันนี้ตลอดจนตั้งแต่รับราชการมาจนกระทั่งถึงสุดท้ายเนี่ยผมทำงานโดยยึดหลักที่ว่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไรครับผมประทับใจคำว่าชื่อมหาวิทยาลัยมหาสารคามมากเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามนี้มาให้นะครับตอนที่ผมอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเนี่ยผมก็มองเห็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ครับแต่ผมโอนย้ายไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยตอนนั้นเป็นมสวมหาสารคามปี27ที่ผมโอนย้ายมาแต่ก่อนโอนย้ายมานี่ผมก็มาช่วยราชการอยู่ประมาณ2 ปีผมมองเห็นว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้นเป็นหน่วยงานที่เล็กแต่เคลื่อนที่เร็วดังนั้นพอเรามาปรับเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามเมื่อวันที่9 ธันวาคม 2537เราจึงเคลื่อนตัวและก็พัฒนาการได้เร็วมากครับค่อนข้างที่จะไปเร็วกว่ามหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้เคียงเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นคือความเติบโตของมหาวิทยาลัยมหาสารคามในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการศึกษาที่บอกว่าศูนย์กลางการศึกษาของภาคอีสานหรือศูนย์กลางการศึกษาในเชิงของวัฒนธรรมซึ่งตอนนี้ในวันที่31 ธันวาคม 2558เราจะกลายเป็นอาเซียนผมก็อยากให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นศูนย์กลางการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของอาเซียน